สักเท่าไรยิ่งดูเหมือนจะแสนง่ายเธอไม่เป็นเก็บไว้ไม่ไหวให้โกรธได้ไหมที่ฉันคิดไปกับเธอสวัสดีครับ Everybody. โอเคเวลคัมซิงเกิลเวลคัมหน่อย Hi everyone we are Pimega Welcome to Pimega One Concert in Singapore so now I have to say the truth I don't know what time is it so I have to say good afternoon No อีกนิดนึง มากี่โมงอ่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง 5 โมงแล้วฮะเลย Good evening Good evening you guys Good evening มาจากประเทศไหนกันบ้างครับ มีคนสิงคโปร์เองเยอะไหม And which country you guys from this Singaporean here คือตอน Who comes overseas อ๋อใช่ใช่คือตอนที่เราทำเบนฟิตเหมือนมีแฟนๆแบบมาจากหลายประเทศมากเลย ลองถามเขาดูบ้างไหม ซาเสียง ที่แน่ๆเวียดนามต้องมีชัวร์ In the benefit session. ซิงจ่าซิงจ่า I have ซิน seen เจ้า Vietnam, but I have seen Vietnam for sure. อ๋อฮ่องกง Taiwan, ไต้หวัน ไทเป China, Malaysia. อ่าไชน่า อิงกลาบา อิงกลาบา Selamat malam Selamat ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ เอาดูนะ คนไทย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  ก็มาจากหลายที่ มาจากหลายที่เลย มาจากหลายที่ There are many ครับ countries though. เรียกเป่าเนี่ย คือคำถามที่ต้องถามแน่ๆเลยก็คือใครได้ไปดูพีเบก้าวัดอาคอนเสิร์ตที่ไทยบ้างไหมฮะ So the first question is did you guys go to watch the Pimega concert in Thailand? Yeah. ก็พอมี พอมี บางคนเขาอาจจะไม่ได้ไปเขาก็เลยมาเจอเราวันนี้ไง ใช่ รอเรามาที่นี่ แต่วันนี้เนี่ยเราก็ยกแบบส่วนหนึ่งของพีเวก้ามา ใช่ เดี๋ยววันนี้ให้เราทุกคนสังเกตดูเลยว่า การเขาจะเต้นออกมาเป็นแบบไหนครับ อยากให้ดูการเต้น I'm gonna dance today. เพราะทุกคนเตรียมชุดมาสำหรับอากาศที่หนาวแต่การพันเตรียมชุดอากาศร้อนมาคนละ ไม่ We're in the winter clothes here, but only that prepared like summer clothes. แต่ว่าตอนนี้เนี่ยการเครียดมากเลยกันคิดว่าตัวเองล่ I will run out and really nervous because he think that he is muscular. ำล่ำไหมทุกคน Is he muscular? เดี๋ยว อ๋อ โอเคนะ Is he surrender? เซเลนเดอร์ออสตอมโอ้เซ็กซี่เซ็กซี่ ทำไมเล่าให้ผมฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น ไม่ตอนแรกเราไปถ่ายซีรีส์ด้วยกันตอนนี้คือถ่ายอยู่ แล้วก็เหมือนแบบเรามองหุ่นเชฟเขาใช่ไหมแล้วเขาใส่ชุดประมาณนี้เลยใส่ชุดประมาณนี้เลย ไม่ล่ ไม่เหมือนล่ำเหมือนกันอย่างเงี้ยเราแกล้งเขา เราแกล้ง ช่วงเนี้ยเขาออกกำลังกายหนักเขาผอมลงเยอะไงเขาก็เลยพอมองตัวเองแล้วไปมองอุ๊บ I ดู have แต่ seen ดี when เออ he was so muscular. มั่นเลยนะ แล้วก็คือกลายเป็นว่าการไปโพสต์ตรง ไอ้ นี้ จริงๆอ่ะกันตัวใหญ่กว่าพีนกว่าพีของมัน จริงเหรอคือช่วงนี้พี่ออฟเขาผอมลง I ไง already grow bigger. คือตอนเนี้ยฉันกับกันอะน้ำหนักห่างกัน5 โล 5 โลแต่ความสูงห่างกันเกือบ10 เซน สงสารพี่ล่ามเลย ให้เราไปสักชุดหนึ่งสัก So ชุดหนึ่ง he said he feel poor for us because they speak so fast. sorry we sorry I'm so sorry พูดทำไมคุณชอบพูด We are very talkative. แต่ว่าฟังออกใช่ไหมครับ ฟังออก Does the guy still understand เฮ้ย จริงๆเรามีเรื่องมากมายนะครับที่จะคุยกับทุกคนด้วยเหมือนกันแต่ว่าบางทีอาจจะแบบเราอาจจะพูดมากเกินไปหน่อย In fact, we have many stories to tell us, to tell you, but maybe we are already like too talkative right now. In the screen they say like we talk too much here โอเค สิ่งมีอะไรพูดพูดเมื่อกี้มึงอึดอัดมึงจะพูดอะไร หายไปจากหัวแล้วตอนนั้นพี่ ก็จริงๆก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับตรงนี้นี่คือแบบว่ามาเป็นรอบพิเศษเลยเพลงเมื่อกี้นี้ก็เป็นเพลงพิเศษที่พวกเราแบบตั้งใจเลือกมาร้
ร้องให้กับทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ฟังเฉพาะแค่ในนี้เท่านั้นด้วยครับ In fact, we would really like to say thank you. Appreciate that you guys coming here, and the song that we chose is really a special song for you guys. เย้พร้อมไหมเมื่อกี้พวกเราร้องเพลงพร้อมไหม Our song. อย่าโกหกพวกเราได้ไหมครับ ใช่ใช่ ทุกคนครับแต่ว่าต่อไปเนี่ยมันจะในคอนพิเวก้าของเราเนี่ยมันจะมีหลายเพลงที่มันมีจังหวะที่สนุกมันอยากให้ทุกคนแบบช่วยพวกเรา ช่วยจอย ใช่ป่ะเราสัญญาว่าเราจะจอยเต็มที่ที่เรามองลงไปเห็นทุกคนเต้นเราจะยิ่งอยากเต้นบนเวที จริงๆแล้วจริงๆเวลาเราไปงานอะไรเงี้ยที่แบบต่างประเทศเรายังไม่เคยเห็นคุณเต้น ใช่ Okay, so in the concert section, there is a fun rhythm, so I hope that you guys fun with us together. แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะแซมเปิลท่าเต้นให้ดูท่าหนึ่งจากเตครับ No. For example, If you guys dance 10, we'll dance 20, okay? เอางี้ดีกว่า ผมว่าทำข้อตกลงกันเลย ถ้าถึงช่วงที่สนุกแล้วทุกคนขึ้นเต้นช่วงสุดท้ายเดี๋ยวจะลงไปหาเลยดีป่ะ Let's say like this. We're gonna make a promise. If you have fun with us, we're gonna go down and dance with you guys. แต่ว่าคือต้องลุกจากตูดห้ามติดเก้าอี้อะ but you guys have to stand up and dance with us. ได้ไหม นี่รู้แล้วหนึ่ง โอเค ข้างหลังลุกนะครับ แล้วข้างหน้าไม่ลุก เดี๋ยวเราจะไปข้างหลังอย่างเดียว Okay, if you see like this, right, the fans. เฮ้ย ทุกคนเลยเหรอ ก่อนหน้านี้ Good example นับนาวครับ บันลังนาวที่สำคัญพูดวนบันลังนาวที่สำคัญถ้าทุกคนลุกแล้วดูแลรักษาของตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลเพื่อนข้างๆด้วย อย่าให้เป็นอันตรายนะครับผม ครับ Once you stand up, please be careful and look after for your belongings. โอเค เอกค เองค รั รับ ครับผมงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราไป ไปกันตรงก่อนเนาะ โอเคไปซ้อมเต้นก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันอีกแป๊บนึงเจอกันครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันครับ Thank you. See you soon. หาอะไรกินด้วยนะครับ ไปแซมเปิล Please eat something too. ท่าอะไร โอ้โห สมนึกสมการ